นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการซีรีส์เรื่อง My Love Mix Up นะครับเขียนรักหรือยังลบ EP ที่ 9 นะ EP แล้วนี่นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย แล้วก็ reaction กันนะจริงๆก็คือไปผ่าตัดหัวไหล่มานะเราก็ต้องห้ามยกไหล่1 เดือนตอนนี้อยู่ในช่วงพักฟื้นนะครับผมก็จะอยู่บ้าน2 อาทิตย์เลยก็มีเวลาทำ reaction อยู่นะครับไม่ใช่มีเวลาทำ reaction แต่ก็จะมีมือเดียวพอห้ามยกไหล่เนาะก็อาจจะยุ่งยากสักเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าตัดต่ออะไรก็ตัดต่อมือเดียวได้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ก็ยังทำได้อยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรก็เลยคิดว่าอ่ะเมื่อเราว่างๆนะอยู่บ้านแล้วก็มา reaction ละกันนะครับผมส่วนถ้าใครเป็นหัวอาการเนี่ยก็มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนื่องจากเอ็นหัวไหล่พี่มาฉีกขาดจริงๆตั้งแต่อุบัติเหตุปีที่แล้วนะครับผมแต่ก็ตอนนั้นมันเหมือนแค่ฉีกขาดบางส่วนแต่พอมันอยู่ๆไปมันเหมือนกับร่างเอ็นมันคงยุ่ยอะครับผมมันก็คือฉีก 100% พอมัน 100% เนี่ยเราเพิ่งมาพบเมื่อไม่นานมานี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราก็ต้องรีบเย็บให้มันติดกับกระดูกนะฮะเพราะถ้าเราไม่รีบทำเนี่ยตอนเวลาผ่านไปมันจะลำบากก็เลยมีการแบบว่าไปผ่าตัดเส้นเอ็นเพื่อจะให้มันติดกับตัวกระดูกนะฮะก็เลยเป็นเหตุให้ต้องแบบไม่สามารถจะยกไหล่ได้1 เดือนซึ่งมันก็จะกลายเป็นว่าเดือนหน้าสิ้นเดือนที่ต้องไปดูคอนเสิร์ตน้องจะมีนายโฟนเนี่ยอาจจะต้องห้อยแขนไปดูคอนเสิร์ตก็อาจจะดูภาพทุลักทุเลนิดหน่อยถูรุสุกังแต่ก็น่าจะไปดูได้อยู่เดี๋ยวมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรโอเคงั้นเดี๋ยวเรามา reaction กันต่อเพราะฉะนั้นหน้าพี่แอมอาจจะดูโซมๆนะครับผมดูแบบหน้าแบบว่าดูแบบโซมๆดูอิดโรยไม่ได้ป่วยอะไรนะฮะทุกคนอาจจะเข้าใจว่าเดี๋ยวป่วยหรือเปล่าไม่ได้ป่วยอะไรจริงๆร่างกายค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆเลยอาจจะมีแค่เรื่องหัวไหล่ในที่ห้ามยกแต่มันไม่ค่อยได้มันไม่สามารถจะแต่งหน้าได้ไม่สามารถจะทาอะไรได้เนื่องจากมีมือเดียวมันค่อนข้างลำบากนะฮะผมเผานี่ก็สระเองไม่ได้เขาห้ามโดนน้ำเนาะ2 อาทิตย์มันก็เลยกลายเป็นว่าอาจต้องไปให้ร้านสระอะไรเงี้ยก็เลยไปบ่อยไม่ได้อีกมันก็เลยหลายอย่างนะครับก็จะดูโซมไปนิดนึงก็ไม่ต้องเป็นห่วงกันไม่ได้เป็นอะไรนะครับผมเห็นคนเป็นห่วงมาเยอะโอเคพูดเยอะละเดี๋ยวมา reaction กันดีกว่ากับ EP ที่ 9 EP เราสนุกสนานเลยนะน่ารักเลยเดี๋ยวรอดู EP 9สิว่าจะเป็นยังไงก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณก่อนทาง JMTV ที่อันนี้ทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ My Love Mix Up เขียนรักหรือยังลบครับ EP ที่ 9 ไปเลยบัดนี้เจ้าก็ได้จบหลักสูตรลบยังไงให้ได้แฟนแล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งก็แบบนั้นคนที่คบกันควรจะมีจูบแรกก่อนเขาจูบแรกไปเนาะ
จูบแรกอะไม่ใช่ว่าเมื่อไหร่เลยแต่คือเพราะอะไร ผู้ชายอ่ะก็อยากได้คนที่ดูหน้าปกป้องหน้าดูแลปะไม่ใช่คนแรงพายอย่างเงี้ยไปปกป้องเขา มัดหมี่ที่เรารู้จักอ่ะเป็นคนแรงเยอะชอบปกป้องคนอื่น เราชอบที่มัดหมี่เป็นแบบนี้จะตาย เรา EP นี้คู่นี้จะมีปัญหาผ่านปิดเทอมไป จะมี ขึ้นปีสุดท้าย แต่ว่าตอนเนี้ยถ้าเป็นอะตอมจะเป็นที่ไหนเมื่อไหร่ก็ไม่สำคัญแล้ว เปิดเทอมม.6 โอ้เร็วมาก คือข้ามช่วงปิดเทอมไปเลย เฮ้ย นาย ดูอะไรเหรอ หลังที่นั่งใหม่อ่ะอาจารย์เราเพิ่งทำมาให้ใหม่เลยเอาดู เดี๋ยว ขอ เรา ลุ้น ขอเวลาทำใจแป๊บเดียว ถ้าปีเนี้ยโดนจับแยกอีกอะจบเลยนะ น่ารักอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ ใช่แล้วนั่งด้วยกัน อาจารย์เขารู้ใจหรือเปล่า อาจารย์อันนบเขารู้หรือเปล่า ใช่แล้วนั่งด้วยกัน โอ้ยคู่นี้ มันมี ปีเนี้ยจะเป็นปีที่ดีแน่ๆ เพราะว่าเราได้นั่งข้างมัดหมี่ด้วย ปีเนี้ยไม่เห็นจะดีตรงไหนเลยห่วยแตกสุด เป็นไรอะทำไมมัดหมี่เข้าสู่ด้านมืดอะ ๆโทษทีเราลืมตัว ก็หาไปดิ ไอ้ฮาร์ปทำไมอะตอนปิดเทอมอะยังไปเดทด้วยกันอยู่เลยอะมีอะไรเกิดขึ้นเหรอ ปัญหาก็คือ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะสิ มัดหมี่เรามีอะไรจะสารภาพอ่ะคือเราชอบ ไปกล้าพูดแน่เลยอ่ะ เราชอบเพลงที่เธอถืออยู่มากเลยอ่ะ ขออีกคำหนึ่งได้ปะ ก็เขาต้องชอบสปอนเซอร์ก่อนอยู่แล้วอะน้องต้องเข้าใจนะมันมีไว้ที่หลังนะลูก มันนี่ คือ ว่าไง เป็นแฟน เป็นแฟนวงไรแคนปะคือเราชอบฟังมากเลยอ่ะ เราอยากเปิดฟังไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยอ่ะแต่กลัวเธอจะไม่ชอบอ่ะดิ อืม เว้งวักได้เคี้ยวมาก ใช่ไหมเราอะคุยกับฮาร์ปมาต้องเป็นปี แต่ฮาร์ปยังไม่เคยขอเราเป็นแฟนเลยนะ หรือว่า เราจะใช้ยางลบน้อยไปแป๊บนึงนะอาตอง มันมี เราว่าอันนั้นก็ไม่น้อยนะ อ๋อ หรือต้องลบเพิ่ม ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตมัธยมนะ และปีนี้
ครูจะเป็นครูประจำชั้นของพวกเธอ และหวังว่าที่นั่งจะถูกใจพวกเธอทุกคนนะ เห็นไหมครูจัดมาให้เรียบร้อย อ่ะแล้วเดี๋ยวครูเนี่ยจะแจกแบบทดสอบ จะได้รู้ว่าเป้าหมายของแต่ละคนน่ะมีอะไรบ้าง ไม่สนใจ ปีสุดท้ายแล้ว ถึงเวลาที่ต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ สักที เป็นพี่เรียนตามแฟน แล้วตกลงเขียนคณะอะไรไปอ่ะ เราเหรอ เขียนว่า คณะอะไรก็ได้อะที่รวยๆอ่ะ ฮะ นี่มึงเอาหาปะเนี่ย เอาฮาอะไรอะมึง เราแค่คิดไม่ออกอะ เอ็นดูอ่ะ ยังกับทุกคนคิดออกอะว่าจะเข้าคณะอะไรอะ เราจะเข้าสัตวแพทย์อ่ะ จะได้ดูแลมอมแมมได้ด้วย เราอยากเป็นหมอมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ ช่างภาพประจำห้องอย่างกูก็ต้องนิเทศสิครับ ทำไมอะทำไมคิดออกกันหมดแล้วอะใครคิดออกบ้างจังอะ มีแฟนเป็นสัตวแพทย์ก็เลิศอยู่นะ ไม่เป็นไรยังพอมีเวลาอยู่ รู้ผัวด้วย ค่อยๆคิด เดี๋ยวก็หาเจอสู้ บอกแล้วว่าตามแฟนแต่แฟนซะยากเชียร์เป็นหมอสัตว์ด้วย ๆเรื่องร้านเหรอ ยังไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ได้ เดี๋ยวกูดูให้แล้วกัน ใครโทรมาเหรอ พ่อปั้นอ่ะ พอดีว่ามันกำลังหาร้านฉลองวันเกิดอาทิตย์ให้ เอ้า อาทิตย์หน้าวันเกิดข้าวปั้นเหรอ เปล่าวันเกิดเราเองนี่แหละ ฮะ เอ้าแล้วทำไมวันเกิดนายไม่บอกอ่ะ ไม่เห็นน้องซีเลย ก็แค่วันเกิดเอง มันแค่วันเกิดไม่ได้ ไม่มีวันไหนสำคัญกว่าวันเกิดนายอีกแล้ว โอ้เยอะแยะนะ อุ๊ย อย่างเช่นวันที่เราจะต้องส่งรายงานชีวะรีบกลับห้องไปทำดีกว่า ไม่โรแมนติกเลยอ่ะ วันศุกร์เนี้ย ชมรมดาราศาสตร์ของเราอะจะจัดงานดูฝนดาวตกกันที่ดาดฟ้า มาจอยกันนะ ฮะอันเนี้ยมันน่าไปมากเลยนะ เราไปกันดีไหมนั่น อ๋อ ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวเราชวนกองทัพกับอะตอมไปด้วยดีกว่าไหม ไม่รู้ใจอีกละ เราว่าช่วงเนี้ยคู่นั้นเขาดูยุ่งๆนะเราว่าไปกัน2 คนดีกว่าไหม ทำไมมัดหมี่ถึงอยากไปกับเราแค่2 คนอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย ก็ก็คือ หรือว่ามัดหมี่จะทะเลาะกับไอ้ตอมใช่ไหม แน่เลย ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยฮะ เหนื่อยกับคนซื่อ แค่พามันเป็นเลี้ยงข้าวที่ดีสักมื้อยังไม่ได้เลยอะ ทำไมเงินลูกเหลือน้อยขนาดนี้ล่ะลูก ตอมทำอะไรอยู่ลูกหืม อ๋อ พอดีตอมทำบัญชีอยู่อะแม่ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วอะตอมขอเบิกเงินล่วงหน้าได้ไหมอะ นี่จะเอาไปทำอะไร ไปซื้อของขวัญนะ ให้ใคร แฟนไง เอ่อ
คิดว่าแม่ไม่รู้หรอ ไปซื้อของขวัญจับฉลากปีใหม่อะแม่ อ๋อ แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วอ่ะยังไม่ต้องซื้อดีกว่า เพราะว่ามันอีกตั้งหลายเดือนอ่ะงั้น แน่ใจนะ อืม แน่ใจสิงั้นเดี๋ยวตอมไปอาบน้ำกันนะ หรือเห็นโทรศัพท์หรืออะไรปะอ๋อความฝันเหรอ คณะอะไรก็ได้ที่รวยๆ ชอบสั่งสิ่งนี้ทำให้แม่เข้าใจปัญหาของลูก งานชมรมดาราศาสตร์ ผมอยากชวนพี่ไปดูดาวตกด้วยกันนะครับ อุ๊ย ผมพูดจริงๆนะครับ น้องมาจากไหน น้องริว ยังไงพี่ลองเก็บไปคิดดูก่อนก็ได้นะครับ เธอไม่รีบมีคนมาจีบอะนะ เมื่อกี้อะไรเหรอ อ๋อพอดีน้องเขาชวนเราไปดูดาวตกอะ เป็นรุ่นน้องในชมรมเหรอ เปล่าเลย ไม่เคยเจอกันเลยนะจู่ๆก็มาชวน เราตกใจเลยอะ แล้วมัดหมี่อยากไปปะล่ะ อืม ก็ถ้าอยากไปกับน้องเขามากกว่าก็ไปก็ได้นะ เราโอเค พูดอย่างเงี้ยเหมือนผลักแบบไม่อยากไปด้วย ทำ กั ไม นก็ ฮะ ได้ พูดแบบนี้อะ เอ้าก็เราพูดอะไรผิดอ่ะ ก็น้องเขามาชวนมัดหมี่ไปดูดาวไม่ใช่หรอ ใช่ฮาร์ปไม่ผิดหรอก เราผิดเอง ที่อยากไปไหนมาไหนกับฮาร์ป2 คนน่ะแต่ต่อไปเนี้ย เราจะไม่ชวนฮาร์ปไปไหนอีกแล้ว หลักๆก็จะมีรับออเดอร์ เสิร์ฟ แล้วก็ค่อยเก็บโต๊ะ ไหวเนาะ ครับผม ขอบคุณมากนะที่มาช่วยพี่วันนี้ พนักงานพี่ลาพอดีเลย ผมเนี่ยต้องขอบคุณพี่ซินมากกว่าครับ ถ้าไม่ได้พี่ซินเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วอะครับ ไม่เป็นไรหรอกพี่เข้าใจ เมื่อก่อนพี่ก็เคยทำงานพาร์ทไทม์ต้องเก็บเงินไปซื้อของขวัญให้นกเขาเหมือนกัน สมแล้วที่ผมยกพี่ซินให้เป็นไอดอลของผม แล้วทำไมไม่ไปช่วยพี่ทำในครัวล่ะ ได้ค่าจ็อบเยอะกว่ามาเสิร์ฟอีกนะ คือเรื่องในครัวผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะพี่ซิน ผมขอบายดีกว่าครับ เอ้าทำไมล่ะ เดี๋ยวผมขอตัวไปรับออเดอร์กันนะครับ รับอะไรดีครับ นอนเลยเพื่อน เอ้า มันมี ไปกินข้าวกับเราไหม ตอนแรกก็ว่าจะชวนไปกินด้วยกันนี่แหละ แต่ว่าเราเปลี่ยนใจแล้วอะเดี๋ยวเราไปกินกับตาลดีกว่า งอนแล้วอะ ไอ้ครับ มึงสองคนทะเลาะอะไรกันวะ
ก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่มีรุ่นน้องมาชวนมัดหมี่เขาไปดูดาวอะ มึงก็เลยหึง จนทะเลาะกันนะ เปล่ากูก็แค่บอกมัดหมี่ไปว่า จะไปดูดาวกับน้องเขาเลยก็ได้นะแค่นี้เอง ไอ้ฮาร์ปแล้วมึงจะไปพูดแบบนั้นกับเขาทำไมวะ คือมันมีคนมาจีบแฟนมึงนะเว้ย กูไม่ใช่แฟนเขาไง เออ มึงจะให้กูทำไงได้วะ ก็ไม่ขอแล้วลูก แล้วมึงจะรออะไรวะหึ คุยกับมึงแล้ว นายสงสารมัดเมย์อะที่ต้องมาเจอคนแบบไอ้ฮาร์ปอะ ปล่อยไปเถอะเรื่องบางเรื่องอ่ะ ก็ต้องให้เขาจัดการกันเองอะได้อ่านอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ของพี่ซินอะเขาจดไว้ให้ว่าต้องเตรียมร้านยังไงบ้าง พี่สินก็ดูใส่ใจนายดีเนาะ ถึงแหละ ไม่มีอะไร พี่เซนแค่อยากให้ร้านมันออกมาดีเฉยๆอะนายอะช่วงนี้เป็นไงบ้าง ก็ปกติอ่ะตอนบาสเสร็จก็กลับบ้านมาเดี๋ยวหนังสือ แล้วช่วงนี้เนี่ย มีอะไรสนใจหรือว่าอยากได้เป็นพิเศษไหม เราจะถามเรื่องของคนวันเกิดเราอ่ะ เออ รู้ทันว่ะ ตอนแรกไม่แน่ใจนะ แต่ตอนเนี้ยแน่ใจแล้วแหละ ไม่เป็นไร ไม่ต้องซื้อให้เราหรอก นายวันเกิดนายทั้งทีอ่ะเราอ่ะก็ต้องเตรียมอะไรพิเศษให้นาย น่ารักไหมล่ะ โอ้ยชิวเชีย แค่นายอยู่ตรงนี้กับเราอ่ะ ก็เป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดแล้ว มันก็เวอร์เกิน ไม่ดิ เราอะยังไงอะเราก็จะเตรียมของขวัญให้นาย แล้วของขวัญชิ้นเนี้ยนายจะปฏิเสธไม่ได้ด้วย ก็คือตัวฉันเองนี่หรอ สุขสันต์วันเกิดจ้าลูก 18 แล้วนะโตเป็นหนุ่มแล้วลูก วันนี้แล้วเหรอ ครับ แล้วเดี๋ยวของขวัญเนี่ย พ่อเขาส่งมาแล้วนะ อีกสักพักหนึ่งคงถึงแหละแล้วถ้าเกิดพ่อเขาว่างเนี่ย พ่อเขาคอหานะ ได้ครับ นี่ก็แต่งสวยอยู่เลยอะ ชอบ แล้วนี่ลูก เลือกคณะที่ชอบหรือยัง ทับว่าทับจะเข้าสัตวแพทย์ครับ เอ๊ะ สัตวแพทย์นี่ไม่ได้มีที่ศรีราชาในลูก อย่างนี้ก็ต้องไปเรียนที่กรุงเทพใช่ไหม ใช่ครับ นี่แม่จำเป็นต้องถางลูกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย พ่อก็อยู่ไกล
ลูกก็ต้องมาอยู่ไกลอีกอะ ไม่ไกลมากหรอกครับศรีราชากรุงเทพแค่2 ชั่วโมงเอง ไกลในความคิดของคนเนาะ ครับ ถ้าเราจำเป็นต้องอยู่ไกลกันขนาดนี้นะแม่ว่าเราต้องคุยกันมากขึ้นดีกว่าไหมอย่างน้อยเวลาที่เราอยู่ไกลกันเนี่ย เราจะได้ไม่เหงาไงดีไหมทับสามารถคุยกับแม่ได้ทุกเรื่องเลยนะครับ โอ้โห เข้าทุกโปรดักต์จริงๆ สมละ หล่อเชียวโอ้โห กูเป็นลูกค้านะเว้ย โทษที มองไม่เห็น นี่มึงก็จะเมินกูอีกคนเหรอเนี่ย แค่นี้กูก็จะไม่เหลือใครแล้วเนี่ย ถ้าไม่อยากโดนเมินนะ ไปขอโทษมันหมีซะ จะให้กูขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ กูไม่ใช่แฟนเขานี่มึงจะให้กูหึงเขาได้ไงอ่ะ ไอ้ฮาร์ปมึงก็รู้ มันไม่ใช่แค่เรื่องนั้น ถ้ามึงไม่คิดจะจริงจังนะ ก็ปล่อยมันมีเขาไปเถอะ พี่ซินสวัสดีพี่ อะตอม เมื่อเช้ามีลูกค้าโทรมาจะจัดวันเกิด เดี๋ยวอะตอมเอาไฟเนี่ยไปแต่งร้านให้พี่หน่อยนะ อ๋อ ได้ครับ หรือว่าเขาจัดร้านพี่ซินเหรอวันเกิดอ่ะ มาเซอร์ไพรส์ถึงที่อย่างนี้เหรอ อะตอมเล่าให้พี่ฟังแล้วทะเลาะกับแฟนมาเหรอ ไม่ใช่แฟนครับพี่ ไม่ใช่แฟน แล้วทำไมมานั่งนอยแบบนี้ล่ะ จริง ๆ เราก็ชอบเขาใช่ไหมล่ะทำไมไม่ไปบอกเขาตรงๆเลย ผมแค่กลัวมั้งพี่ กลัวอะไรอ่ะ พี่ซินนี่ช่วยทุกคนเลยเนาะ แสงสว่างมาก ก็เขายอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อผมตั้งหลายอย่างอะไออะตอมก็เหมือนกัน จริง ๆ มันเป็นคนขี้กลัวจะตาย แต่มันก็ยังยอมมาทำงานที่ต้องเจอคนเยอะขนาดเนี้ยทุกคนก็พร้อมจะทุ่มเทเพื่อคนที่รัก ผมก็เลยกลัวว่า ผมจะทำให้เขาไม่ได้เหมือนที่เขาทำให้ผมอะ เรื่องแบบนี้มันวัดกันได้ด้วยเหรอ เค้กชิ้นที่ใหญ่กว่า ไม่ได้แปลว่าอร่อยกว่านะ สำหรับพี่อะนะการเป็นแฟนกัน มันก็แค่คน2 คนที่มีความรู้สึกดีๆให้กัน แค่นั้นก็พอแล้วไม่ใช่หรอ จริงของพี่ ผมต้องไปแล้ว ขอบคุณมากนะครับ พี่ซินนี่ช่วยทุกคนจริงๆนึกถึงเพื่อนของเขาคือคุณอาร์ม ขอบคุณนะครับ มีโอกาสแวะมานะ พ
เอ้ามันไปแล้วเหรอครับ ไปแล้ว เฮ้ย สงสัยเจ้าของวันเกิดมาแล้ว ยินดีต้อนรับครับ ใครนะใคร เอ้า เอ้าอะตอม ไม่รู้เลย ไหนบอกว่าจะฉลองหลังงานเสร็จไง ก็นี่เรามาฉลองกับเพื่อนก่อนไง ว่าแต่ชุดวันนี้น่ารักดีนะ อยากจะชุดน่ารักกว่านี้ปะล่ะ เราอย่ามาเปลี่ยนเรื่องเลย งั้นเดี๋ยวนายไปฉลองกับเพื่อนก่อน แล้ว เดี๋ยวแต่งงานค่อยว่ากันครับ ชุดน่ารักกว่านี้คือตอนไปงานบาลอง โอ้ยตะมุตะมีอะไรชุดนั้นน่ะ ได้ครับ แล้วไฟเป็นไงบ้าง เพื่อนครับ ที่มึงเรียกร้านเนี่ยเพราะมึงอยากจะแวะมาหาแฟนใช่ปะ เพื่อนรู้ทันแล้วเนี่ย เปล่า อ๋อคืนนี้คือดูดาวด้วย แล้วมันจะมีกิจกรรมอะไรบ้างวะ เอ้าเปลี่ยนผิดช่องนี่นะ เดี๋ยวเราขอหาอะไรคุยแป๊บนึงนะอยู่ไหน ถ้าลบแล้วทับเจอทับออกมานี่คือ ถ้าลบแล้วปุ๊บแล้วเขาวิ่งมาเจอพอดีนี่คือใช่เลยนะปฏิหารย์ยังลบ อยู่นี่เอง อุ๊ย มาคนเดียวเหรอครับ ถ้างั้นคืนนี้ผมดูดาวเป็นเพื่อนไหมครับ น้องก็น่ารักซะด้วยสิ เราผิดเอง ที่อยากไปไหนมาไหนกับฮาร์ฟ2 คนน่ะ แต่ต่อไปเนี้ย เราจะไม่ชวนฮาร์ฟไปไหนอีกแล้ว อุ๊ย จะไปไหนก็ไป แล้วไม่ต้องกลับมาเจอกันอีก แล้วเชื่อฉันไหมว่าหันกลับไปคือเจอ หรือเปล่า อุ๊ยช้าจังเลยอย่าเพิ่งมาถึงตายน้องเขานั่งอยู่คนเดียวเนี่ย เฮ้ย น้อง แล้วพี่อยู่ไหน พี่เอากลับไปแล้วครับ อยู่ๆมาโวยวายอะไรไม่รู้แล้วก็กลับไปเลยครับ เซ็งเลยน้องไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ตกท่อไปแล้วใช่ไหม โยนเลยก็มา เฮ้ยมันมีเจอแล้วไหนนี่เฮ้ยนั่นมันก้อนหินนี่น้ำแข็ง ดูดีที่ยางลบอะมันจะมีคำว่าฮับเขียนอยู่อะ ฉันว่านะอย่างลบที่มีชื่อคนกากๆแบบนั้นอะทิ้งไปเถอะ
ตอนแรกอะฉันก็คิดแบบแกเลยตาลแต่พอมาคิดๆดูอะฮาร์ปก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ เฮ้ย แล้วว่าแกจะรีเทิร์นเหรอ ฉันอะชอบฮาร์ปมากๆก็จริงแหละ แต่ยังไงอะความรู้สึกของฮาร์ปก็สำคัญกว่าไม่ใช่หรอ ที่ผ่านมาฉันเอาแต่คิดถึงตัวเองอะฉันไม่ได้สนใจเลยว่าฮาร์ปเขาจะรู้สึกยังไง เขาจะลำบากใจหรือเปล่าฉันว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ ที่ฉันต้องปล่อยเขาไปจริงๆสักทีอะ แป๊บนึงนะฮัลโหล งั้นช่วยหาเข้าใจมาก โอเค คือ แฟนตาม ตุ่นตามฉันแล้วอ่ะ ฉันขอโทษนะ แต่ว่าฉันต้องกลับไปข้างบนแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรจะไปก่อนเถอะตาลน้ำแข็ง แกก็ด้วยแหละ จะดีเหรอ ฉันขออยู่ที่นี่คนเดียวอีกสักพัก ไม่เป็นไรนะกัน ขอบใจมาก น่าจะอยู่แถวนี้ดิ หายนี่อยู่ปะ เราแค่อยากจะบอกว่า เราไม่เคยรู้สึกฝืนใจเลยนะ ที่ทำไปทั้งหมด เราอยากทำให้มัดหมี่จริงๆเราอาจไม่ได้เป็นคนโรแมนติกทำคัพเค้กก็ไม่เป็น เสิร์ฟอาหารก็ไม่ได้ แถมยังชอบพูดจาแย่ๆแบบนั้นใส่เธออีก ถ้ารู้แบบนี้แล้ว มัดหมี่ยังจะรับเราได้อยู่อีกเหรอ ครับไอของพวกนั้นอะเรารู้ตั้งนานแล้ว อ้าว ถ้ารู้ตั้งนานแล้ว ทำไมยังเลือกเราอยู่อีกล่ะ อะไรแบบเนี้ยมันต้องมีเหตุผลด้วยไง เราก็ชอบฮาร์ปที่ฮาร์ปเป็นฮาร์ปแบบนี้แหละ บอกเวลาคนจะชอบกันมันไม่ยาก แต่กว่าจะเป็นแฟนกันมันยากนิดนึง มัดหมี่ มันมีดาวตกมาแล้ว ไหนจริงด้วยสวยจังเลยเนาะ โหนได้เขาแล้วบอก เราชอบมันมีนะ เ
นกับเราได้ไหม ได้สิต้องตกลง ซีรีส์ฮิวใจคือวันศุกร์มาก สวยจริงเลยเนาะ แต่ไม่เท่ามันมีหรอก ถึงจะปากหวานเชียว อุ๊ย เฮ้ย พี่ชินเป็นอะไรไหมครับ ผิดคิวนิดหน่อยอ่ะ พี่ว่าวันนี้พี่ทำไม่ไหวแล้วแน่เลยลองมาทำแทนพี่ได้ไหม ไม่ได้หรอกครับพี่ ไม่ยากหรอก พี่เตรียมวัตถุดิบไว้หมดแล้ว เดี๋ยวพี่คอยบอกเอง สปาเกตตี้เลยนะ ต้องลวกส่งลวกเส้นอีกนะ คือ ตอนเด็กๆอะครับ ผมเคยลองหัดทำข้าวผัดอะแล้วไฟเกือบไหม้บ้าน แต่ดีแม่มาช่วยทัน แต่ว่า แม่ผมอะโดนไฟลวกแผลเต็มตัวเลยครับ ผมก็เลยไม่กล้าทำอะครับ กลัว มีคนเจ็บอะครับ ว่าแล้วชมรมฆ่ากรรมอะตอมก็เลยดูเกรงๆใช่ไหม ขอโทษนะครับพี่ชิน ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพี่ไปบอกพวกเขาเองว่า คงต้องไปหาที่อื่นจัดวันงานวันเกิดแล้วแหละวันนี้พี่ทำไม่ไหวจริงๆ เฮ้ย พี่คิดว่าผมทำได้ใช่ไหมครับ เพื่อความรักเรากล้าทุกอย่างลูก เราชนะทุกความกลัวลูก แค่นี้ก็คือของขวัญที่ชิ้นใหญ่มากแล้วนะ วันสำคัญของคนสำคัญของอะตอมทั้งที พี่ไม่ยอมให้ล่มหรอก แล้วทำไมวันเกิดนายไม่บอกอ่ะ มันแค่วันเกิดไม่ได้ ไม่มีวันไหนสำคัญกว่าวันเกิดนายอีกแล้ว แค่นายอยู่ตรงนี้กับเราอะก็เป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดแล้ว โอ้โห นี่ขนาดคนกลัวเตานะ โอ้โห ความรักมันทำได้ทุกอย่างจริงๆมีคนกลัวเตาเลยเนี่ย ใช่แล้ว โ
โอ้โห คนกลัวเตา พอนะ เยี่ยม เป็นแม่ตอมฉันด่าเลยเนี่ยลูก ขอเพิ่มแฟนลูกทำได้เลยนะลูก กี่เมนู เป็นแม่ตอมน้อยใจแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไร รอแล้วได้แบบนี้ก็คุ้ม เนาะ ไหน เป็นไงบ้างอะ อร่อยนะทำไมอ่ะ พอดีเกิดเรื่องนิดหน่อยอะอะตอมก็เลยมาเป็นเชฟให้ เชฟเนี่ยเกรงมากเลยนะ แต่ก็ตั้งใจเพื่อเจ้าของวันเกิดเลย โห ไม่รู้เลยนะว่าตอมทำอาหารอร่อยขนาดเนี้ย ไว้วันไหนทำให้กินบ้างดิ เฮ้ย ของมึงก็มี แฟนทำให้ต้องกินทุกอย่าง นนี้มึงทำปะ มาให้กิน สู้ปะ ไม่ต้องถามเยอะ นายพอแล้วอายเพื่อนมั่ง เดี๋ยวเราทำให้นายกินก็ได้ แอบส่งจูบให้นิดนึง อ่ะ งานยากละขนม ของข้าวหมดแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นของหวานไฮไลท์ของทานแล้ว พี่คงไม่ให้ผมทำเองหรอกใช่ไหมครับ ไม่ขนาดนั้นหรอกพี่อบเค้กเสร็จแล้ว ที่เหลือก็คือแต่งหน้าเค้ก ผมแต่งหน้าเค้กไม่ค่อยเป็นนะครับพี่ ไม่เป็นไรหรอกนะแค่ตั้งใจทำสุดๆ พี่เชื่อว่าสำหรับกองทัพแล้ว ไม่ว่าเค้กจะสวยขนาดไหน ก็สู้ที่อาตอมทำไม่ได้หรอก Happy birthday to you โอ้โห Happy birthday แฟนถือให้อ่ะ อะไรต้องพิเศษกว่านี้อีกปะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้โห ขอบคุณมาก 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 นายสุขสันต์วันเกิดนะ เค้กเนี้ยเราไม่ได้ทำเองหรอกนะ เราแค่แต่งหน้าเฉยๆอะ ไม่ต้องบอกก็ดูรู้ แต่น่ารักดีนะ หมายถึงเค้กหรือหมายถึงอะไรครับ น่าทั้งคู่แหละ คนทำน่ารักกว่า นายรีบอธิษฐานได้แล้ว โฟร์มันเล่นน่ารักมากเลยอ่ะนี่แต่ตัวนิดนึงอ่ะ งั้นกูไปก่อนนะมึง ใจมาก ฝากน้องเด็กเสิร์ฟดูแลเพื่อนพี่ด้วยนะครับ ใจนะ ไป อ่ะ เวลาของเพื่อนหมดละต่อไปเวลาของแฟนละ เฮ้ย นาย เราจัดไฟไว้อะจะฉลองวันเกิดนายอะแต่เราลืมอะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ยังทัน จริงเหรอ มาละ
าโอ้ยอุตส่าห์จัดตั้งนานอ่ะทำไมมันไม่ติดอ่ะ ไม่เป็นไร มานั่งนี่ก่อนไหมเราแบ่งเค้กไว้ให้นายก้อนหนึ่ง ให้เราอ่ะนายตั้งใจเหลือแครอทให้เราอ่ะ เนี่ยอร่อยไหมอร่อย นายเราถามได้ไหมว่านายอธิษฐานอะไรเหรอ เราไม่มีอะไรที่เราอยากได้อะเราก็เลยอธิษฐานให้นายอะเลือกคณะได้สักที นายอีกแล้วอ่ะ วันนี้วันเกิดนายทั้งทีนะ นายมาขอให้เราทำไมหืม วันนี้ที่นายทำอาหารน่ะนายดูมีความสุขมากเลยนะทำไมนายไม่ลองหาคณะที่เกี่ยวกับการทำอาหารดูอะน่าจะเหมาะกับนายนะ คือ จริงๆอ่ะ ตอนเด็กๆนะ เราอ่ะ มีความฝัน อยากจะเปิดร้านขนมเล็กๆเป็นของตัวเอง จน เราทำบ้านเกือบไฟไหม้อ่ะ เราทำแม่เราโดนไฟลวกอ่ะ แผลเต็มตามตัวเลย รู้ป่ะ การเห็นแม่คนที่เรารักอะเจ็บอะมันแย่มากเลยอะจากนั้นอะ เราก็ไม่กล้าคิดเรื่องนี้เลย เดี๋ยวแต่ยังไงวันเนี้ยนายก็พิสูจน์แล้วนะว่านายไม่ใช่อะตอมคนเดิมเลิกโทษตัวเองได้แล้วแม่นายไม่โกรธนายหรอกเชื่อแล้วนะแป๊บนึง ขอบใจนะ แต่นาย วันนี้วันเกิดนายนะ แต่เดี๋ยว งานยังไม่จบ เจ้าของวันเกิด ยังไม่ได้แกะของขวัญเลย เดี๋ยวฉันว่าเดี๋ยวพอให้ของขวัญปุ๊บไฟติด นี่ ก็บอกแล้วไงว่าไม่เป็นไร ใครบอก เราไม่ได้ซื้อให้นายนะ นี่ ซื้อน้องแมวเหรอ เราซื้อให้มอมแมม ของขวัญสำหรับมอมแมมนะแต่เดี๋ยวก่อน ซื้อตอนนี้แถมฟรีชุดสำหรับทาสนี่ นี่ทันทันแทน เธอจะมาขายแล้วเหรอ เธอ
เขาจะมาขายแล้วเหรอ อย่างเงี้ยนายก็ปฏิเสธเราไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราซื้อให้มอมแมม หรือว่านายจะไม่เอาก็ได้นะ นายซื้อให้มอมแมมแต่ว่ามีชื่อเรา2 คนเนี่ยนะ น่ะ ลองใส่ดูดิ ขอบใจนะ เรียบร้อย เอ้า ใครลืมเสียบเนี่ย อันน่ะเห็นไหมมันต้องอย่างเงี้ยแหละ ลูกเขาก็หลงลืมๆแหละ อาจเป็นเพราะเราได้สบสายตากันในวันนั้นหัวใจของฉันก็สั่นเพราะเธอเพราะอะไรเป็นแค่ความบังเอิญหรือฝ่ายข้างบนตั้งใจแค่มีเธอใกล้ๆเธอจะรู้ไหม อย่ามองหน้า ใจฉันไว้ไม่เป็นอย่างเคยเราก็มีเวทมนต์สะกดเอาไว้เวลาจะวินาทีก็มีความหมายไม่เธอเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดอะไร น่ารักอ่ะ นายยังมองเราได้ไหมอะมองไฟดิ สิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นรามจากศูนย์จนกลายเป็นหมื่นพันตราบใดที่ฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใดจะไม่ยอมแค้นฉันคอยกอดเธอไว้ You've been on my mind เผลอปะล่ะ โทษทีนะ เผลอปะล่ะ เป็นไงเสื้อสวยไหม เป็นไงบ้างลูก สนุกไหม อ๋อสนุกครับแม่ แม่มีของขวัญมาให้ด้วยแหละ อ๋อ เดี๋ยวแม่วางไว้ตรงนี้นะ ลูกไปอาบน้ำไป ขอบคุณมากนะครับงั้นเดี๋ยวแม่ไม่ต้องเก็บนะครับ เดี๋ยวครับ เก็บขึ้นห้องเอง โอเคจ้ะ พ่อใส่รองเท้ามาให้เหรอ อุ้ยรูปอะไรนะ แม่เขาปฏิบัติต่อเรื่องได้แล้วล่ะ เรื่องที่ลูกไม่ยอมเล่าให้แม่ฟัง งั้น EP หน้าเป็น EP ของคุณแม่ หน้าจอมือถือเหรอ อ๋อไม่ใช่ คณะอะไรก็ได้ที่รวย เปลี่ยนเป็น ๆ คณะธุรกิจอาหาร ก็ไม่รู้มันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเรา สิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นรามจากศูนย์จนกลายเป็นหมื่นพันตราบใดฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใดจะไม่ยอมแค้นฉันคอยกอดเธอไว้ You've been on my mind หวานเวอร์
ขวัญที่พิเศษอาจเป็นเพียงแค่การได้อยู่กับคนที่รักในวันพิเศษอันนี้จริงมากๆเรากำลังคุยเรื่อง Open House อยู่อ่ะ เราก็จะมีไป Open House เหมือนกันนะครับ ทำไมเสียงหัวใจเต้นแรงจังอย่าดึงแบบนี้สิเอาคืน ทำไมอะปล่อยนะ ไอ้แต่นั้นพ่อแล้วนะแล้วนี่ลูกไปกรุงเทพกับใคร ไปกับเพื่อนนะครับ อะตอมเหรอ ถ้านายจะมาเรียนที่กรุงเทพจริงๆอ่ะเอาโอเคนะ เราขอโทษนะ เราไม่กลัวหรอกนะ ถ้าเป็นนาย เราเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ โอเคเป็น EP ที่น่ารักมากอีก EP นะครับผมดูแล้วก็แฮปปี้มีความสุขเติมเต็มวันศุกร์อีกแล้วพักปวดไหล่มาหลายวันนะครับผมพักป่วยมาหลายวันก็ได้มาดูซีรีส์แบบนี้ก็แฮปปี้นะฮะยิ้มออกมีความสุขนะฮะหายเหนื่อยอาการไข้หายเลยโอ้โหแล้วก็เวอร์ไป โอเคส่วนถ้าใครไม่รู้ตอนต้นพี่แฮมนะครับเพิ่งไปผ่าตัดมาก็คือแบบว่าเพิ่งไปผ่าตัดแบบเอ็นไหล่ฉีกนะครับผมก็คือฉีกขาด 100% เลยเพื่อไปต่อเอ็นไหล่มาก็นอนโรงพยาบาลไปแล้วก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะฮะพักฟื้นที่บ้าน2 อาทิตย์ฮะแล้วก็ห้ามยกไหล่1 เดือนเพราะฉะนั้นตอนนี้ช่วงนี้จะทำตัวลำบากนิดนึงหน้าตาจะดูโทรมๆไปไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่ามันดูแลตัวเองไม่ค่อยได้เท่าไหร่มันมีอยู่แค่มือเดียวนะครับผมก็อาจจะต้องแบบว่าพักบางอย่างลงไปมาทำให้ดูหน้าตาจะดูโซมจริงๆไม่ได้ป่วยอะไรนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงโอเคอ่ะทีนี้มาคุยกันดีกว่ากับ My Love Mix Up นะครับผม EP ที่9เนาะเข้าสู่ช่วงแบบว่าเขาเรียกว่าพาร์ทสุดท้ายและ4 ตอนสุดท้ายนะ90 12เนาะมันก็จะเป็นพาร์ทที่เริ่มแบบเป็นปมประเด็นสำคัญที่ตัวละครเขาต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องแก้ EP นี้เขาเปิดมาด้วยการที่ขึ้นม.6 เราก็พูดถึงเรื่องของการที่คุณมีเป้าหมายหรือยังว่าคุณจะเรียนอะไร EP นี้จะเข้มข้นขึ้นกว่านี้อีกเพราะว่าเป็นเรื่องของการที่เขาต้องไปดูว่าเขาชอบอะไรพร้อมๆกับเรื่องของครอบครัวที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรืออะไรต่างๆแต่ละบ้านก็มีปัญหาไม่เหมือนกันนะฮะอย่างเช่นปัญหาของกองทัพก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เขาไม่ค่อยได้คุยกับแม่เท่าไหร่แม่ไม่รู้เขาชอบอะไรแล้วเขาก็ต้องห่างแม่ไปแม่ต้องอยู่คนเดียวที่ศรีราชาอาจจะปล่อยคุณแม่เหงาอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องของความที่ต้องห่างกันรวมถึงแม่ก็เพิ่งมาแอบเห็นว่าลูกมีแฟนก็ยังไม่รู้ว่าแม่จะให้คำตอบแบบไหนหรือแม่จะเอ็นดูกับอะตอมแบบไหนหรือว่าจะคุยเรื่องนี้ยังไงก็เป็นเรื่องของ EP หน้าที่ต้องมาคุยกันนะฮะส่วนของฝั่งตัวอะตอมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคุณแม่เหมือนกันแต่เขาเคยทำคุณแม่เจ็บในตอนนี้เขาเป็นเด็กที่เขาเคยชอบทำอาหารนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำบ้านเกี่ยวกับไฟไหม้คุณแม่ก็ต้องแบบว่ามาโดนไฟเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากทำให้คนที่รักเขาเจ็บก็เลยกลัวการทำอาหารนู่นนี่นั่นนะก็เลยไม่รู้สึกว่าทั้งที่ตัวเองมีความฝันมาก่อนอยากจะเปิดคาเฟ่จะเปิดร้านขนมอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าพอมันเกิดสิ่งนั้นขึ้นก็เลยทำให้ความฝันเขาหายไปแต่วันเนี้ยความรักมันทำให้เขากลับรู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมามีความฝันนั้นใหม่อีกครั้งนึงแต่ก็อาจจะไม่เป็นแบบคนทำอาหารเลยเป็นเชฟเต็มตัวแต่ก็เป็นแบบธุรกิจอาหารละกันเรียนรู้ของการทำธุรกิจอาหารแบบ business ทำอาหารนะฮะก็เหมาะเขาดีเนาะเมื่อกี้พูดได้ซ้ำคิดในใจว่าถ้าเขาคิดเลยไม่ออกเนี่ยบอกว่าก็เรียนทำธุรกิจไปสิเผื่อจะมาเปิดคลินิกเป็นคลินิกคุณหมอสัตว์ร่วมกับแฟนก็ได้อะไรแบบนี้ก็ทำได้อยู่ดีอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นพอเขาไปแก้ความจากที่เขาบอกว่าทำอะไรก็ได้เรียนอะไรก็ได้ที่รวยๆตอนนี้ก็เปลี่ยนไปว่าเราจะเรียนทำธุรกิจอาหารแม่เขาก็เห็นแล้วว่าลูกเขามีความฝันที่มันชัดเจนขึ้นก็แฮปปี้แล้วมันยิ่งย้อนกลับมาบอกว่าแม่เขาเคยกังวลเรื่องนี้พอลูกมาพูดถึงเรื่องอาหารเนี่ยก็นึกถึงเรื่องในอดีตที่แบบแม่เขาเจ็บพอลูกเขาแบบทำบ้านเกิดไฟไหม้เนาะแล้วอยู่ในลูกก็สามารถจะเอาชนะความกลัวได้แม่ก็คงจะยิ้มออกเนาะว่าสุดท้ายลูกเขาก็มีความฝันสักอย่างหนึ่งที่มันเคยเป็นความฝันเขาในวัยเด็กแล้ววันนี้กลับมามีความฝันอีกแล้วอะไรเงี้ยโดยที่แม่เขาไม่รู้เรื่องของตัวของอะตอมเป็นแฟนกับตัวของกองทัพเนาะซึ่งก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะรู้พร้อมๆกันนั่นแหละก็คงจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะเกิดขึ้นใน EP ต่อๆไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องเก็บไว้ก่อนทีนี้มาพูดเรื่องของ EP นี้เขาเปิดมาเรื่องของตัวผ่านมาปิดเทอมเนี่ยมัดหมี่กับตัวของฮาร์ฟเนี่ยไม่ค่อยมีความคืบหน้ากันเลยนะครับผมเพราะฮาร์ฟไม่ค่อยกล้าบอกความรู้สึกออกไปนะในช่วงปิดเทอมสุดท้ายก็คือก็ได้รับแรงกระตุ้นแหละจากเพื่อนๆตัวมันมีเองก็รู้สึกโมโหว่าทำไมฮาร์ฟถึงแบบพูดตัดร้อนน้ำใจของเขาจากการที่เหมือนกับมีคนมาชวนมัดหมี่ไปดูดาวทั้งที่จริงๆมัดหมี่เขาชวนฮาร์ฟไปดูดาวก่อนอะไรเงี้ยแล้วตัวฮาร์ฟเองก็บอกก็เหมือนกับผลักใส่เขาให้ไปหากับคนที่มาชวนอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของมัดหมี่เลยมัดหมี่ก็รู้สึกงอนไม่โอเคน้อยใจอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะเจอฮาร์ฟอีกแล้วไม่อยากจะไปกับฮาร์ฟแล้วอะไรเงี้ยฮาร์ฟก็นอยเหมือนกันว่าแบบเขาทำให้มัดหมี่ไม่สบายใจเพื่อนๆก็แบบทำไมถึงทำแบบนั้นทำไมถึงไม่บอกความรู้สึกตัวเองออกไปว่าจริงๆตัวเองก็ช
อบเขาอะไรเงี้ยก็จะมารู้ความในใจของตัวฮาร์ปว่าจริงๆแล้วตัวฮาร์ปเองเขาเป็นคนที่รู้สึกเขาก็กลัวเหมือนกันจริงฮาร์ปดูเป็นผู้ชายที่เหมือนเป็น type A เนาะดูเป็นคนกล้านุ่นกล้านี่จริงๆเขาเป็น type B นะ type B หมายความว่าอะไรเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะเป็นแบบเบต้าเมลคือคนที่ค่อนข้างจะขี้กลัวนิดนึงคนที่แบบว่าเขาไม่ค่อยกล้าทำอะไรออกไปจนกว่าเขาจะมั่นใจว่ามันดีแล้วถึงจะทำอะไรเงี้ยยิ่งพอมันเป็นแบบนี้ทำให้ยิ่งย้ำเลยว่าเขาเป็นเบต้าเมลคือเหมือนกับการที่เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่ค่อยกล้าที่จะพูดออกไปกลัวว่าเขาจะคิดแบบนั้นกลัวว่าเขาไม่ดีพอดูมันหมี่ทุ่มเทกับเขาจังเลยแต่เขาดูไม่ทุ่มเทกับมันหมี่จังไม่เหมือนกับที่มันหมี่ทุ่มเทกับเขาเลยมันทำให้รู้สึกว่าตัวเขามันไม่โอเคมันแย่เขาจะคู่ควรกับมันหมี่หรอมันเป็นแบบเป็นการมองแบบ depressed หรือการมองที่ค่อนข้างจะเป็น negative กับตัวเองนิดนึงซึ่งผู้ชายแบบนี้เขาเรียกผู้ชายขี้กลัวหน่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งมันต้องได้รับการกระตุ้นหรือต้องได้รับการที่แบบว่า build นิดนึงคนแบบนี้นะฮะซึ่งเบต้าเมลเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบถ้าเจอในโลกที่แบบยิ่งเขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะแล้วเขายิ่งสะสมแบบความขี้กลัวไว้หรือสะสมกำแพงเอาไว้เนี่ยยิ่งน่ากลัวนะครับผมยิ่งเป็นผู้ชายที่เขาคือบางทีไม่ได้เข้าถึงยากแต่หมายความว่าเขาเป็นผู้ชายที่แสดงความรู้สึกยากหรือเป็นผู้ชายที่บางทีเราไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไรอยู่แล้วเขาก็กดเอาไว้บางทีอาจจะคิดว่าเขาไม่ชอบเราด้วยซ้ำแต่จริงๆเขาชอบเรานะซึ่งถ้าผู้หญิงเจอผู้ชายแบบนี้ก็จะเหนื่อยนิดนึงพอจะบอกให้เขามาบอกชอบเราก่อนเนี่ยบางทีค่อนข้างจะยากบางทีต้องให้เขารู้เองว่าเราชอบเขาหรือต้องรอนิดนึงหรือค่อนข้างจะนานนิดนึงบางทีถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเราต้องการคำตอบเร็วๆหรือเราต้องการอะไรเร็วๆจากคำตอบของผู้ชายเบต้าเมลเนี่ยอาจจะยากนิดนึงเพราะบางทีเราไปเร่งเขาไม่ได้ต้องรอให้เขาตกผลึกอะไรได้ก่อนอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างจะโอเคที่เขายังไม่ได้มีกำแพงสูงขนาดนั้นเขายังเด็กอยู่ก็เลยได้รับการกระตุ้นได้ไม่ยากก็ใส่ก็ได้พี่ซินมากระตุ้นนะพี่ซินก็เหมือนเป็นแสงสว่างนำทางเนาะกระตุ้นตั้งแต่ตัวของอะตอมและจนมาเจอกับตัวฮาร์ปอีกก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วความรักไม่ได้ยากนี่ถ้าคุณรู้สึกดีรู้สึกชอบก็แค่บอกเขาไปก็จบเพราะสนใจให้ความรู้สึกของเราในตอนนี้เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเลยเพราะว่าถ้าสมมติเรามานั่งไม่บอกเขาเราก็มานั่งทุกข์อยู่ดีก็ผิดอยู่ดีถูกปะเพราะฉะนั้นก็บอกตามความรู้สึกออกไปมันก็แค่ง่ายแค่นั้นพอแบบมันพอมีคนมาพูดว่าทุกอย่างมันง่ายจริงมันไม่ได้แม่เลยมันทำให้ตัวฮาร์ปกล้ามากขึ้นแล้วก็เดินวิ่งออกไปแล้วก็ไปหามัดหมี่แล้วก็ได้มีโอกาสบอกชอบในคืนที่ฝนดาวตกมีดาวตกลงมาเนาะก็ถือเป็นโมเมนต์ดีๆของ2คนที่ได้บอกรักกันเรื่องตัวมัดหมี่เองก็มีพาร์ทของเขาเหมือนกันที่เขาได้คิดว่าจริงๆเนี่ยที่ผ่านมาเขาเป็นคนบอกชอบฮาร์ปแล้วเขาพยายามจะกระตุ้นให้ฮาร์ปบอกชอบเขาตลอดเวลาคาดหวังในการให้ฮาร์ปทำอะไรบางอย่างตลอดเวลาโดยที่เขาลืมถามฮาร์ปไปเลยว่าฮาร์ปพร้อมไหมเพราะสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้มันคือความเห็นแก่ตัวเองเหมือนกันว่าเห็นแก่ตัวว่าอยากจะให้ฮาร์ปบอกอะไรบางอย่างกับเราได้คำตอบที่ต้องการจริงๆมันคือความคาดหวังนิดนึงถ้าเราพูดกันอีกมุมนึงคือถ้าสมมติฮาร์ปไม่ได้ชอบมัดหมี่สิ่งนี้มันคือการที่มัดหมี่พยายามจะเร่งให้ฮาร์ปบอกชอบพยายามจะกดดันให้ฮาร์ปบอกชอบทั้งที่ตัวฮาร์ปไม่ได้ชอบเขานะถูกปะแต่เผอิญว่าเคสเนี่ยมันคือฮาร์ปก็ชอบมัดหมี่เหมือนกันแต่แค่ยังไม่พูดออกมาขอเวลาหน่อยนั้นจริงๆการที่มัดหมี่กำลังไปเร่งฮาร์ปมันคือการที่มัดหมี่ก็ไม่ได้แคร์ฮาร์ปเหมือนกันสิ่งนี้ทำให้มัดหมี่คิดได้ใน EP นี้ว่าจริงๆแล้วเขาก็แคร์ฮาร์ปน้อยไปเหมือนกันอะไรเงี้ยพอต่างคนต่างเข้าใจแบบนั้นเนี่ยตัวฮาร์ปเองก็รู้สึกว่าพอเขาได้ฟังที่มัดหมี่คุยกับเพื่อนเขารู้สึกว่าโอเคคนนี้แหละคือคนที่เขาพร้อมจะบอกรักแล้วคนนี้คือคนที่เข้าใจอะไรเขามากขึ้นแล้วก็อย่างที่มัดหมี่คิดมันอาจจะไม่ใช่ถูกทั้งหมดที่มัดหมี่บอกว่าเขาตั้งใจทำอาจจะไม่ทำเพราะมัดหมี่ก็ได้จริงๆเขาตั้งใจทำเพื่อมัดหมี่ก็ต้องมาบอกให้เคลียร์ว่าสิ่งที่ทำมาพิเศษมันทำมาเพื่อมัดหมี่คนเดียวนะก็จะเคลียร์กันสุดท้ายก็โอเคลงตัวนะฮะก็ทำให้เห็นว่าความรักจริงๆมันคือการที่มันต้องถามอีกคนนึงก่อนมันต้องรอให้อีกคนนึงพร้อมก่อนมันจะมีคนเดียวที่พร้อมไม่ได้หมายความว่าถึงจะชอบกันแล้วก็ตามบางทีเขาถึงบอกว่าชอบกันไม่ใช่เรื่องยากเลยเหมือนที่มัดหมี่บอกว่าจริงๆมันไม่มีเหตุผลเลยด้วยกันที่ชอบฮาร์ปอาจจะมองในสาคือคนอื่นจะมองเป็นผู้ชายกากๆแต่ในสามัดหมี่จะเป็นคนที่ดีเลิศก็ได้แต่มันคือความชอบครับเวลาคนเรามันจะชอบกันถ้ามันชอบกันอยู่แล้วมันง่ายมากเลยมันรอเวลาแค่บอกรักกันซึ่งอันนี้ต้องรอหน่อยมันอาจจะบอกรักกันช้าบอกรักกันเร็วไม่รู้หรอกแต่ข้างในลึกๆมันรู้สึกชอบกันมันทุกอย่างมันทำให้ง่ายขึ้นไปละครึ่งนึงมันรอแค่การบอกคำตอบแต่ถ้าทั้งคู่ไม่ได้ชอบกันมาก่อนเนี่ยมีแค่คนเดียวที่ชอบฝ่ายเดียวอย่างนี้จะเหนื่อยความรักถ้าสมมติเราชอบฝ่ายเดียวเนี่ยโดยที่รอให้อีกฝ่ายหนึ่งชอบเราเนี่ยมันเหนื่อยมันยากมันมีความรักมันมี2แบบครับความรักกับวิ่งตามกับความรักแบบชอบกันเลยอะไรที่รู้สึกว่าถ้าเขาเรียกว่าคู่ง่ายหรือคู่กันง่ายๆเนี่ยมันไม่ต้องชอบมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะมันไม่ต้องพิธีรีตรอเยอะแค่นี้รู้สึกมันก็ชอบกันแล้วมันเหลือแค่บอกรักกันก็จบแต่ถ้าสมมติแบบว่าคนนึงชอบก่อนวิ่งไล่ตามอีกคนนึงซะเหนื่อยเลยรอให้อีกคนนึงมาบอกชอบบางทีก็เหนื่อยเกินไปบางทีอาจจะเป็นเขาเรียกว่าคู่รักวิ่งตามซึ่ง
บางทีมันก็ต้องมีคนหนึ่งวิ่งตามอีกคนหนึ่งวิ่งหนีอีกคนหนึ่งเพื่อจะรอคำตอบอีกคนหนึ่งมันก็จะเหนื่อยนะฮะถ้าคนที่วิ่งตามคนเหนื่อยก่อนก็อาจจะจบลงไปความรักมันจะมี2รูปแบบแต่มันอยู่ที่ว่าเราเป็นไทป์แบบไหนถ้าเราเป็นคนที่ชอบให้ความรักมันง่ายๆเราก็ไม่ควรจะไปหาความรักที่มันต้องวิ่งตามที่มันเหนื่อยๆยากๆหรือต้องอดทนรอมันต้องเข้าใจตัวเองก่อนเนาะว่าเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยโอเคทีนี้พอมันเป็นแบบนี้สุดท้าย2คนก็โอเคได้มีโอกาสบอกชอบกันแล้วก็เหมือนจะได้เป็นแฟนกันแล้วแหละแต่ยังไม่ได้บอกเป็นแฟนกันแค่นั้นเองนะฮะอันนี้เป็นพาร์ทของตัวมัดหมี่กับตัวฮาร์ฟนะซึ่งก็ต้องขอบคุณพี่ซินที่เป็นตัวเหมือนแสงสว่างนำทางเนาะพี่ซินเดี๋ยวเราเห็นแสงสว่างนำทางเราจะนึกถึงอาร์มเนาะเขาเป็นรูกี้บีกันมาก่อน2คนเนาะทั้งอาร์มแล้วก็ตัวป๊อปเองนี่ซึ่งป๊อปเองเนี่ยจริงๆก็มีลูกแล้วด้วยนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าก็ไม่คิดว่าเหมือนกันว่าเขาจะมารับบทนี้แต่พอรับบทนี้รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นจังเลยดูแบบว่าเป็นคนที่แบบดูแบบเวลาพูดแต่ละคำมาดูเป็นผู้ชายที่แบบอบอุ่นอยากอยู่ใกล้ๆซึ่งรู้สึกว่าบทนี้มันเหมาะกับเขามากๆมันดูเป็นแสงสว่างนำทางของเด็กๆมากๆเลยรู้สึกว่าเป็นบทที่เข้ามาเสริมแล้วมันทำให้เนื้อเรื่องมันเติมเต็มเข้ามาแล้วมันดีขึ้นโอเคทีนี้กลับมาที่ตัวของอะตอมกับกองทัพนะฮะก็คือเป็นวันเกิดของกองทัพแหละกองทัพก็บอกว่าวันเกิดคือวันหนึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าตัวของกองทัพเองเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะเงียบเก็บตัวมีเพื่อนก็แค่กลุ่มนักกีฬาด้วยกันไม่ได้มีเพื่อนสนิทอะไรมากมายวันเกิดก็คือเลี้ยงฉลองในกลุ่มเพื่อนๆปกติไม่ได้เป็นวันพิเศษอาจจะเพราะว่าเขาไม่เคยมีใครทำให้วันนี้มันเป็นความแบบโรแมนติกไทส์กับเขาหรือความรู้สึกว่าเป็นวันพิเศษกับเขาด้วยพ่อแม่ก็มองว่าเป็นวันเกิดสำหรับเราอะเวลาเราอยู่กับความเคยชินมากับวันเกิดที่พ่อแม่ซื้อของขวัญให้หรือว่าที่เรากินข้าวกับพ่อแม่กินข้าวกับเพื่อนรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันปกติวันหนึ่งอะเนาะถ้าเราไปเช็คในโซเชียลหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับวันเกิดว่าวันเกิดต้องให้ของขวัญไหมเราจะเห็นความคิดต่างกันครึ่งนึงอาจจะบอกว่าวันเกิดของวันพิเศษมากๆเลยต้องการของขวัญเกิดครึ่งบอกว่าวันเกิดก็วันธรรมดาทั่วไปที่ฉันไม่ต้องการอะไรเลยก็คือวันหนึ่งมันจะมีความคิด2แบบถามว่าผิดไหมไม่ผิดทั้งคู่นะครับผมแต่มันจะเป็นแบบนี้ฮะถ้าคนนึงมองว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาแต่อีกคนนึงอ่ะมองว่าวันนี้เป็นวันพิเศษอ่ะอันเนี้ยมันจะเกิดการที่เราให้ความที่มันไม่เท่าเทียมกันในความรู้สึกแล้วหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าสมมติพี่แฮมมองว่าวันเกิดเป็นวันที่พิเศษมากๆเลยพี่แฮมมองว่าวันนี้เป็นวันสำคัญมันต้องมีของขวัญวันเกิดให้ตัวเองมันต้องมีคนมาให้ของขวัญวันเกิดแล้วถ้าสมมติว่าคนที่เรารักหรือว่าคนที่เราสนิทหรือเพื่อนของเราไม่มองว่าวันนี้เป็นพิเศษเหมือนกับเราอ่ะเราจะรู้สึกน้อยใจหน่อยนิดนึงมันจะเป็นความคิดที่มันตรงข้ามกันหรือคอนทราสต์กันเพราะเราจะคาดหวังอะไรจากอีกฝั่งนึงอาจจะเป็นพ่อแม่เราคาดหวังจากแฟนเราคาดหวังจากเพื่อนเราซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่พี่แฮมมองแบบนั้นนะเพราะว่าพี่แฮมชอบว่าวันเกิดเป็นวันที่พิเศษมากๆวันหนึ่งมันถ้าวันนี้มันวันพิเศษสำหรับพี่แฮมอาจจะไม่ได้คาดหวังกับเพื่อนๆแล้วแต่ถ้ามีแฟนก็อาจจะคาดหวังกับแฟนก็ได้แต่ก็ไม่ได้คาดหวังกับพ่อแม่เหมือนกันแต่คาดหวังว่าอย่างน้อยวันเนี้ยวันเกิดของฉันน่ะสำหรับพี่แฮมต้องเป็นวันที่พิเศษมากๆเช่นหมายความว่าฉันอาจจะไปกินของที่มันดีมากๆอาจจะให้ซื้อของให้กับตัวเองถ้าไม่มีใครซื้อให้ฉันก็ต้องซื้อให้ตัวเองอ่ะพูดง่ายๆหรือฉันต้องเป็นวันที่ฉันไปกินหรูอยู่แพงสักวันหนึ่งคือเราสำหรับพี่แฮมมองว่าวันเกิดคือวันที่เราได้ตระหนักถึงอะไรบางอย่างแล้วก็เป็นวันที่มีคุณค่ากับเรามากอย่างน้อยสักปีนึงอ่ะเรามีวันพิเศษของเรา1วันน่ะเป็นวันเกิดของเรามันก็คงจะดีกว่าไม่มีวันพิเศษเลยเนาะพี่แฮมคิดแบบนั้นซึ่งถามว่ามันเคยเกิดปัญหากับการที่เราคิดแบบนี้ไหมเกิดแน่นอนกับคนที่เขาไม่ได้คิดเหมือนเราเช่นเพื่อนสนิทเราเขามองว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาวันเกิดเขาก็ไม่ต้องมาเลี้ยงฉันวันเกิดฉันไม่เลี้ยงเธอเป็นแบบนี้ซึ่งถามว่าเราเคยคาดหวังกับเพื่อนไหมคาดหวังเพราะเราเคยมองว่าวันนี้วันพิเศษมาก่อนซึ่งมันทำให้ความคิดเราเป็นคนที่คาดหวังในวันนี้แต่เราไม่กล้าบอกเพื่อนออกไปหรอกว่าเราคาดหวังเราก็มาน้อยใจเองแต่พอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆจะเริ่มเรียนรู้ว่าทุกคนไม่ได้คิดเหมือนกันทุกคนไม่จำเป็นต้องมองวันเกิดวันพิเศษเหมือนกันเราก็เลยมีแบบว่าเราเลยเข้าใจมันมากขึ้นแล้วก็ปรับตัวโดยการที่ว่าก็ถ้าไม่มีใครสนใจเราก็รักตัวเองอยู่แล้วถูกป่ะเราก็ให้ของขวัญกับตัวเองสิก็จบแค่นั้นมันก็โอเคแล้วมีความสุขละมันเราจะไม่ได้คาดหวังของขวัญจากใครแล้วเมื่อเราโตขึ้นนะฮะแต่ตอนเด็กๆถามว่าเป็นแบบนั้นเป็นซึ่งเราคิดว่าอะตอมเป็นคล้ายๆกันคือเขามองวันเกิดเป็นวันที่พิเศษเป็นวันที่พิเศษ1วันเป็นวันที่ต้องให้อะไรกับคนที่เขารักอะไรเงี้ยแม้ตัวของกองทัพจะไม่ได้คาดหวังแต่อะตอมมองวันนี้ยังต้องพิเศษแต่พอเอาสิ่งที่กองทัพได้รับในวันที่อะตอมทำให้เนี่ยแล้วว่ากองทัพก็มองว่าสิ่งนี้คือพิเศษเหมือนกันแหละด้วยความที่คนรักเขาทำให้เนาะมันก็ไม่เคยมีใครทำให้เขาแบบนี้มันก็พิเศษกว่าคนอื่นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเสื้อคู่มีการจัดไฟให้ทำวันเกิดให้ถึงเขาขนาดยอมเปลี่ยนในสิ่งที่เขากลัวครับในการทำอาหารเพื่อทำอาหารให้อ่ะแล้วว่านี่โคตรพิเศษมากเลยนะเวลาเราทำอะไรบางอย่างที่เรากลัวมากๆหรือเราไม่กล้าทำมากๆแต่เรายอมเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมากเพื่อคนที่เรารักในวันที่พิเศษแบบเนี้ยเราว่าคนที่รักอ่ะถ้าไม่ชอบอ่ะ
หรือถ้าไม่รู้สึกพิเศษด้วยเราว่าก็เกินไปแล้วแหละถ้ารู้สึกว่าถ้าแฟนเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาอีกนะเราว่าเขาก็ค่อนข้างจะแบบเป็นคนที่ค่อนข้างจะเย็นชานิดนึงแหละส่วนเรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่กองทัพอาจจะไม่ได้คาดหวังแต่พอเขาทำให้แล้วอ่ะมันก็ต้องรู้สึกยินดีแหละอะไรที่กับรู้สึกดีใจลึกๆแหละที่แฟนเราทำแบบนี้ให้เขาถึงบอกว่าถ้าสมมติว่ากลับกันเป็นว่าเราเคยเจอคนที่เป็นแบบนี้เหมือนกันเช่นเรารู้สึกวันนี้พิเศษมากๆมันไม่ใช่แค่วันของเราเนาะถ้าสมมติเป็นวันที่แฟนเรารู้สึกพิเศษเหมือนกันหรือคนที่เราชอบรู้สึกพิเศษแล้วเราทำสิ่งพิเศษให้เขาอ่ะแล้วเขากลับไม่รู้สึกดีใจที่เราทำให้เลยแต่เขาไม่ต้องการมันด้วยอ่ะเราคงจะรู้สึกแย่มากๆเลยอ่ะมันหมายความว่าคนนี้ก็ไม่ควรที่จะคบกับเราต่อไปแล้วแหละเพราะมันมีความไม่บาลานซ์กันน่ะหมายความว่าอะไรไม่บาลานซ์กันหมายความว่าถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆแล้วเราตั้งใจทำให้เขาอ่ะโดยที่เราไม่ได้อะไรเลยนะเราแค่อยากจะทำให้เขาจริงๆกับวันนี้แต่เขาไม่อยากรับมันไว้แล้วเขาก็ปฏิเสธมันด้วยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ชอบด้วยแล้วไม่ได้ชื่นชมกับมันด้วยหรือไม่ได้มีคำขอบคุณสักนิดเลยหรือรู้สึกประทับใจกับมันเลยเราว่ามันอิมบาลานซ์แล้วหมายความว่ามันไม่สมดุลกันแล้วกับความสัมพันธ์นะฮะถ้าเรายังคบคนนี้ต่อไปเราก็จะมีความน้อยใจไปเรื่อยๆในทุกครั้งที่เป็นวันเกิดของเขามันอาจจะรู้สึกว่าเป็นคำถามว่าทำไมถึงปรับตัวไม่ได้หรอที่จะทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายขึ้นมันไม่ต้องทำอะไรให้เขาเลยก็ได้แค่อยู่ด้วยกันก็พอก็ใช่แต่ถ้าเราเป็นคนที่มองว่าวันนี้เป็นวันพิเศษอยู่แล้วแล้วเรายังยึดสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราคาดหวังอยู่ในใจเราแล้วมันเปลี่ยนกันยากครับคนเราบางทีมันไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆนะที่จะบอกว่าโอเคพอถึงวันเกิดแฟนฉันไม่ต้องพิเศษแล้วฉันปล่อยมันไปให้มันเป็นวันเรียบง่าย1 วันแล้วกันไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้มันก็อาจจะดูเป็นเรื่องดีในสายตาคนนอกเนาะแต่มันต้องถามความรู้สึกของเราก่อนว่าเราโอเคไหมพี่แอมเคยเจอความสัมพันธ์แบบนี้มาแล้วรู้สึกว่ามันไปไม่รอดจริงๆคือพี่เคยเจอคนที่ชอบและเขาก็ไม่ได้ชอบวันแบบนี้เลยทำให้เขาแล้วเขาไม่ประทับใจด้วยเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราก็รู้สึกโอเคงั้นก็รอบต่อไปไม่ต้องทำแล้วก็คุยกับตัวเองแบบนั้นเนาะแต่เราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยสิ่งที่ฉันทำให้มันก็โคตรตั้งใจมากเลยว่ะถึงมันจะเป็นการที่ฉันไปอยู่ด้วยกับเธอแค่วันพิเศษวันเนี้ยแค่กินข้าวด้วยกันน่ะแต่ถ้าเธอไม่ได้ฟีดแบ็กกลับมาในมุมของการที่ว่าขอบคุณนะที่เธอมาอยู่ด้วยกันแค่วันเกิดแค่มองเป็นวันเกิดแล้วมันเป็นความผ่านไปมองเป็นเรื่องของวันเป็นวันปกติวันนึงกับสำหรับเรารู้สึกว่ามันเป็นวันที่พิเศษมากสำหรับเธอเราว่าแค่นี้ก็ต่างกันแล้วสุดท้ายพี่แฮมก็ทนไม่ได้อยู่ดีก็เราก็เลิกกันอยู่ดีฮะเราไปคบคนที่รู้สึกว่าพอเราได้เจอคนที่รู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญเหมือนกันหรือเขาจะไม่ให้ความสำคัญนะแต่เขารู้สึกชื่นชมหรือว่ายินดีในสิ่งที่เราทำให้ในวันพิเศษของเขาเราว่ามันคบกันง่ายกว่าและมันไปได้ง่ายกว่าไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่เราว่ามันมีผลต่อการความสัมพันธ์ในชีวิตคู่เหมือนกันซึ่งอันนี้พอมันเกิดกับอะตอมเนี่ยอะตอมให้ความสำคัญกับวันนี้แล้วตัวของกองทัพเองก็รับในสิ่งนั้นมาด้วยแล้วก็ยินดีกับสิ่งที่อะตอมทำด้วยเราว่าแบบนี้มันสมดุลเรารู้สึกว่าถึงอะตอมจะทำให้แล้วกองทัพไม่ได้คาดหวังอะไรกับอะตอมเลยแต่พออะตอมทำให้แล้วมันคือการที่กองทัพรู้สึกแบบฉันห่วงของกินนะฉันไม่ยอมให้ใครกินหรอกมันเหมือนกับชื่นชมในสิ่งที่อะตอมทำมันเหมือนกับแบบขอบคุณมากๆดีใจมากที่เธอทำวันนี้ไม่ได้คาดหวังเลยแต่เธอทำให้โคตรมีความสุขเลยออกทางสีหน้าออกทางใบหน้าแล้วว่าแค่เนี่ยอะตอมต้องการแค่นี้เลยแค่เห็นเธอยิ้มในวันที่พิเศษแบบนี้ก็พอและอะตอมรู้สึกน้อยใจด้วยซ้ำตอนที่แบบรู้สึกไม่ดีตอนที่กองทัพนั้นมาขอพรและให้เป็นพรกับอะตอมด้วยให้อะตอมได้แบบคิดได้สักทีว่าอยากจะเรียนคณะอะไรมันเหมือนกับแบบเฮ้ยเธอนี่วันพิเศษของเธอนะเว้ยอย่ามาขออะไรให้ฉันเว้ยฉันให้เธอนะเว้ยมันเป็นแบบนั้นแต่ก็ความน่ารักของกองทัพมันก็กลับมาได้แหละในการที่บอกว่าฉันเข้าใจแต่ฉันก็อยากจะรู้สึกว่าอย่างน้อยวันนี้ก็เป็นวันของเธอด้วยเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นวันที่เหมือนกับมันเป็นวันสำคัญก็สำคัญกับเธอและฉันพอๆกันอะไรเงี้ยแล้วว่าตัวอะตอมเองก็คงจะรู้สึกดีแล้วก็เขินเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วตัวของกองทัพเองก็แสดงสีหน้าว่าชอบมากๆเหมือนกันในของขวัญที่เขาเตรียมให้มันก็โอเคและลงตัวเพราะอย่างแบบพี่แฮมเนี่ยเป็นสายอาร์ตอยู่แล้วเป็นคนที่แบบเรื่องของขวัญเนี่ยจะเรื่องของขวัญเนียบมากและเตรียมแบบเนียบมากปกติเซอร์ไพรส์วันเกิดใครเนี่ยแบบถ้าจะเซอร์ไพรส์จริงๆเนี่ยไม่ค่อยหลุดเลยตอนที่เซอร์ไพรส์แฟนก็คือเยอะเหมือนกันแล้วแต่ละปีก็คือเปลี่ยนไปตลอดไม่ค่อยซ้ำแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นคือว่ามันมีปีหนึ่งที่แบบเราไปชอบคนหนึ่งแล้วเราวาดรูปให้ปกติพี่แฮมจะเป็นคนที่แบบทำงานแฮนด์เมดอะไรเงี้ยแล้วพอเราวาดรูปให้ตั้งใจมากเลยนะแต่สุดท้ายคนที่เราชอบเขาคือแบบเหมือนกับมองว่าเป็นแค่รูปนึงแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันหรือโยนทิ้งไปมันเหมือนแบบ break ในใจเราเหมือนกันนะว่าเราทำไปทำไมวะแต่สุดท้ายเราก็เข้าใจแหละว่าตั้งแต่แรกที่เราทำไปก็ตั้งใจให้นี่เราก็อย่าไปคาดหวังแล้วกันว่าเขาจะให้อะไรเรากลับมาจะดีหรือไม่ดีไม่รู้แต่เราตั้งใจให้ไปแล้วก็คือจบเนาะอันนี้มันโตแล้วมันเลยคิดได้ถ้าเป็นเด็กคงน้อยใจมากๆแต่คนแบบนี้ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเลยว่า
เขาไม่คู่ควรกับเรามันก็ไม่เหมาะกันหรอกกับขนาดที่เราตั้งใจวาดรูปให้เขาเป็นเดือนๆเนาะให้กับเขาแต่ถ้าเขามองสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่แบบไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วหรือไร้ค่ามากเราว่ามันก็ไม่เหมาะที่จะแบบหรือไม่มีความสำคัญแบบไม่เห็นรอยยิ้มเขาสักแอะในการที่แบบดีใจที่เราได้รูปนั้นนะเราว่าพอเราว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อก็มันก็เหนื่อยอยู่ดีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่แฮมเคยเกิดขึ้นเหมือนกันในชีวิตก็เลยพอจะมาพูดได้ว่าจริงๆมันมีผลเหมือนกันนะในการที่วันเกิดว่ามันสำคัญหรือไม่สำคัญกับคนคนหนึ่งว่าเวลาเราเจอใครก็ตามหรือเรารักใครก็ตามต้องลองบางทีเราไม่รู้หรอกวันนั้นมันสำคัญกับเขาหรือเปล่าหรือมันเป็นสิ่งที่สำคัญกับเขาไหมบางทีวันเกิดบางคนอาจจะสำคัญกับเขามากๆเลยก็ได้นะคุณไม่รู้บางทีคุณต้องแบบรู้ภูมิหลังของเขาก่อนเหมือนอะตอมอาจจะมีภูมิหลังว่ากลัวทำอาหารเพราะว่าเคยเกิดกับแม่เคยเกิดเรื่องไม่ดีกับแม่เขามาก่อนบางทีคนบางคนอาจจะมีความให้ความสำคัญกับวันเกิดเพราะเขาเคยมีเรื่องอะไรในวันเกิดมาก็ได้บางทีเราอาจจะเราอย่าไปดูถูกหรืออย่าไปคิดแทนความคิดของเขาว่าถ้าคุณคิดว่าวันเกิดไม่สำคัญคุณก็อย่าคิดว่าคนอื่นจะมองว่าไม่สำคัญเหมือนกันแต่หรือเช่นกันถ้าคุณคิดว่านี้มันสำคัญมากๆคุณก็อย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นจะคิดว่าสำคัญเช่นเดียวกับที่คุณคิดเหมือนกันแต่อย่างน้อยๆความสัมพันธ์ของคนที่เป็นคู่กันมันต้องบาลานซ์กันมันจะต่างกันมากไม่ได้มันไม่ใช่เหมือนคุณคิดว่าสำคัญแล้วอีกคนนึงเขามองไม่สำคัญแล้วมันจะแบบมันไปต่อกันยากนิดนึงฮะมันต้องแบบมีความแบบปรับตัวแล้วเข้าหากันได้ประมาณถือว่า2คนนี้ก็ปรับตัวกันได้ดีเนาะแล้วก็เราสึกว่าวันเกิดนอกจากเป็นของขวัญสำคัญที่อะตอมทำให้แล้วมันทำให้อะตอมก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่างไปด้วยแล้วก็เอาชนะความกลัวได้ด้วยแล้วว่าก็ถือว่ากองทัพมีอิทธิพลต่อเขามากๆแล้วความรักครั้งนี้ก็โคตรสำคัญกับเขามากๆถามว่าเป็นไปได้ไหมในวัยนั้นจริงๆเป็นไปได้กับทุกวัยแหละบางทีความรักทำให้เราตัดสินใจอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปลี่ยนความคิดไปเยอะเหมือนกันบางคนสมมุติว่าพอมีแฟนแล้วแฟนต้องทำงานต่างประเทศตัวเองก็เปลี่ยนไปเลยกลายเป็นตัวเองก็อยากทำงานต่างประเทศด้วยเพื่อไปอยู่กับแฟนคนเราเปลี่ยนอะไรหลายอย่างบางทีเพราะ energy ของความรักนะครับเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกพลังงานนี้โคตรมีความสำคัญนี่ดูดวงมาเยอะมากเนี่ยเปิดไพ่ดูดวงมานะความรักเนี่ยคือ energy อย่างหนึ่งทำให้คนเปลี่ยนหลายๆอย่างมากจะเป็นคนดีคนเลวจะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนตัวเองเนี่ยบางทีมันจะแค่ความรักนะฮะไม่และความรักที่มันอาจจะหลายรูปแบบจะความรักพ่อแม่ความรักตัวเองหรือความรักของคนรักก็ตามมันมีพลังงานเยอะมากๆที่จะเปลี่ยนคนคนหนึ่งได้เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกันเนาะบางทีความรักตัวเองเนี่ยแหละก็สำคัญเช่นเดียวกันโอเคก็ถือว่าน่ารักเนาะเรื่องนี้ออกมาเรารู้สึกว่าเป็น EP ที่น่ารักเนาะแล้วชอบความรู้สึกคือแบบนั่งนึกถึงเนี่ยตอนนี้คุยกัน2คนเนาะตอนที่เราต่อของเขาคุยกันน่ะรู้สึกแบบตอนเด็กๆเขามีแฟนเราคุยแบบนี้ปะวะเขาคุยกันแบบเด็กโตมากเลยแต่เด็กเจเนอเรชันนี้อาจจะแบบคุยกันแบบนี้ก็ได้นะด้วยความที่เด็กสมัยนี้มันโตกว่าเด็กสมัยนู้นเนาะสมัยนู้นโซเชียลมีเดียอะไรก็ไม่เยอะคำพูดอะไรก็ไม่ได้เจอเยอะหรอกไม่ได้มีคำคมหรือประสบการณ์มากมายแต่เด็กสมัยนี้มันเสิร์ชเจอคำพูดต่างๆดูซีรีส์เยอะแยะแบบคำพูดต่างๆมันแบบกั่นกรองมาเยอะมากแล้วอ่ะมันก็มีคำพูดดีๆมีประโยชน์ดีๆมาพูดในวัยแบบเนี้ยนึกถึงตอนนั้นเรายังแบบอยู่ม.5 ม.6ยังกะโหลกกะลาอยู่เลยไม่มีมาพูดแบบว่าปลอบใจกันได้ขนาดนี้หรอกว่าแบบว่าแบบอะตอมแบบเก่งมากแล้วที่สามารถที่จะผ่านเรื่องนั้นมาได้แล้ววันนี้เราอยู่ข้างๆอะตอมนะอะตอมอยากทำอะไรเป็นตัวของอะตอมเองได้เลยและอะตอมเองก็เก่งมากๆที่สามารถจะก้าวข้ามผ่านความกลัวนั้นมาได้แล้วเราเชื่อว่าอะตอมจะทำได้นะอะตอมน่าจะเรียนทำอาหารได้ดีด้วยอะไรเงี้ยคือแบบเป็นคำพูดที่ผู้ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยรอดูแล้วกันว่าอะตอมจะมีความฝันและความมุ่งมั่นแบบไหนแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะไปโอเพนเฮาส์จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะครับผมเรื่องของแม่เขาอีกจะเป็นยังไงต่อไปรอติดตามทั้งหมดในสัปดาห์หน้าวันนี้พี่แฮมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook นะครับผมวันนี้ชื่นชมนักแสดงด้วยน่ารักกันทุกคนเลยแล้วก็อะตอมน่ารักแต่ถ้าอยากเห็นน่ารักกว่านี้ไปดูชุดน้องโฟสใส่ชุดบาลองคือชุดนั้นคือน่ารักตัวน้อยมากโอ้ยลูกน้องต้องเรียกว่าน้องหลานตัวน่ารักมากโอเควันนี้ประมาณนี้ครับไปแล้วบ๊ายบาย